สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้ตามรายงานของ Business Insider สื่อของสหรัฐอเมริกาได้รายงานว่ารัฐบาลอียิปต์พยายามที่จะซื้อเครื่องบิน F-35 จำนวน 20 ลำจากสหรัฐมาเป็นเวลานานและอดีตประธานาธิบดีทรัมป์ก็เห็นด้วยกับการขายดังกล่าวแต่ในที่สุดแล้วการซื้อเครื่องบิน F-35 ก็ล้มเหลวเนื่องจากการคัดค้านของกระทรวงกลาโหมสหรัฐและอิสราเอลทำให้มีรายงานว่าอียิปต์กำลังหารือที่จะมีความเป็นไปได้ในการที่จะซื้อเครื่องบินรบยุคที่ 4 หรือ 5 จากจีนและเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้มีรายงานว่ารัฐบาลอียิปต์ได้ปฏิเสธข้อเสนอเครื่องบิน F-16V จากสหรัฐอเมริกาเครื่องบินลาฟาจากฝรั่งเศสและเครื่องบินซู 29 จากรัสเซียแต่กลับตกลงที่จะซื้อเครื่องบิน J-10C จากจีนแทนนับตั้งแต่การลงนามในสนธิสัญญาสันติภาพระหว่างอียิปต์และอิสราเอลในปี 1979 สหรัฐอเมริกาได้ให้เงินสนับสนุนทางทหารแก่อียิปต์เป็นจำนวนเงิน 1.3 พันล้านดอลลาร์ต่อปีการที่อียิปต์ปฏิเสธข้อเสนอเครื่องบินรบ F-16V จากสหรัฐเพียง 2 วันหลังจากที่สหรัฐอนุมัติแผนการสนับสนุนทางทหารมูลค่า 320 ล้านดอลลาร์ให้กับอียิปต์และเลือกที่จะทำสัญญาซื้อเครื่องบิน J-10C จากจีนแทนนั้นถูกมองว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่มีความหมายเชิงสัญลักษณ์อย่างมากแสดงให้เห็นถึงอิทธิพลของสหรัฐในตะวันออกกลางที่ลดลงในขณะที่อิทธิพลของจีนกำลังเพิ่มขึ้นดังนั้นคลิปนี้เราจะมาดูกันว่าทำไมรัฐบาลอียิปต์จึงตัดสินใจซื้อเครื่องบิน J-10C จากจีนกันค่ะปัจจุบันเครื่องบินรบหลักที่อียิปต์มีอยู่ประกอบด้วยเครื่องบิน F-16 จำนวน 218 ลำที่ซื้อในช่วงทศวรรษ 1980 เครื่องบินลาฟา 24 ลำ และมิกซ์ 29 M43 ลำ ตามรายงานระบุว่ารัฐบาลสหรัฐได้ปฏิเสธการอัปเกรดเครื่องบินรบ F-16 และระบบอาวุธที่มีอายุการใช้นานมานานของอียิปต์โดยอ้างว่านโยบายต่างประเทศของสหรัฐโดยเฉพาะความสัมพันธ์กับอิสราเอลและสถานการณ์สิทธิมนุษยชนในอียิปต์นอกจากนี้สหรัฐยังควบคุมการส่งชิ้นส่วนอะไหล่และกำหนดข้อจำกัดหลายประการในการใช้เครื่องบิน F-16 ซึ่งส่งผลให้กองทัพอากาศอียิปต์อ่อนแอลงนิตยสาร Military Watch ได้ประเมินเครื่องบินรบ F-16 ของกองทัพอากาศอียิปต์ว่าเป็นเครื่องบินรบยุคที่ 4 ที่ล้าสมัยที่สุดในโลกโดยระบุว่าไม่มีความสามารถในการต่อสู้แบบ BVR และยังคงใช้อาวุธที่มีมาตั้งแต่สมัยยุคสงครามเย็นเพื่อแก้ไขสถานการณ์นี้รัฐบาลอียิปต์จึงหันมาที่เครื่องบินลาฟาจากฝรั่งเศสอย่างไรก็ตามมีการชี้ให้เห็นถึงปัญหาร้ายแรงในภารกิจการต่อสู้ทางอากาศเนื่องจากการลดประสิทธิภาพของเครื่องบินและการที่ฝรั่งเศสไม่ขายขีปนาวุธอากาศสู่อากาศมีเทียร์ให้กับอียิปต์เพราะการคัดค้านจากสหรัฐอเมริกาและอิสราเอลนอกจากนี้อียิปต์ได้ลงนามในสัญญาซื้อเครื่องบินซู 35 จากรัสเซียแต่ในที่สุดก็ต้องยกเลิกสัญญาเนื่องจากแรงกดดันจากสหรัฐอเมริกาสหรัฐได้เสนอให้อียิปต์อัปเกรดกองทัพอากาศด้วยเครื่องบิน F-16B แทนในขณะเดียวกันเครื่องบินซู 35 ที่อียิปต์ยกเลิกการซื้อนั้นก็ถูกขายให้กับอิหร่านแทนแต่ปัญหาคือเนื่องจากการคัดค้านของอิสราเอลสหรัฐจึงไม่ได้เสนอที่จะจัดหาขีปนาวุธอากาศสู่อากาศพิสัยกลางอย่างแอมแลมให้กับอียิปต์แต่เสนอเพียงการอัปเกรดให้เป็น F-16V แทนเท่านั้นในบริบทเช่นนี้รัฐบาลอียิปต์จึงได้ตัดสินใจซื้อ J-10C ซึ่งเป็นรุ่นล่าสุดของ J-10 ทำให้อียิปต์กลายเป็นประเทศที่ 2 ของโลกต่อจากปากีสถานที่ซื้อเครื่องบินรบ J-10C ในอดีตอียิปต์อาจจะระงับการซื้อเครื่องบินรบหรือเจรจาข้อตกลงใหม่กับสหรัฐอเมริกาแต่การที่อียิปต์เลือกซื้อ J-10C จากจีนนั้นเปรียบเสมือนการหักหน้าสหรัฐอเมริกาเลยทีเดียวตัวอย่างพฤติกรรมที่ขัดแย้งกันเองของสหรัฐอเมริกามีให้เห็นได้ในกรณีของการพัฒนาเครื่องบิน KF-21 ของเกาหลีใต้เช่นกันเมื่อเกาหลีใต้ขอให้มีการติดตั้งขีปนาวุธแอมรัมบนเครื่องบิน KF-21 สหรัฐได้ปฏิเสธคำขอนั้นอย่างไรก็ตามเมื่อเกาหลีใต้เริ่มติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศเมเดียลและระบบ IRST ของยุโรปบน KF-21 สหรัฐอเมริกาก็กลับมาอนุญาตให้ติดตั้งขีปนาวุธแอมรัมในภายหลังปัจจุบันเครื่องบิน J-10C เป็นเครื่องบินรบรุ่นใหม่ล่าสุดในยุค 4.5 ซึ่งได้นำแนวคิดเทคนิคแบบ RSS มาใช้เช่นเดียวกับเครื่องบิน F-16 โดยออกแบบให้เครื่องบินมีความไม่เสถียรโดยตั้งใจเพื่อเพิ่มความคล่องตัว
J10C ติดตั้งระบบควบคุมการบินแบบดิจิตอล Fly-by-wire เรดาร์แบบ AESA แผงควบคุมแบบดิจิตอลเครื่องยนต์ผลิตในประเทศจีนและขีปนาวุธรุ่นใหม่ล่าสุด PL10 และ 15 ทำให้สามารถเทียบเคียงได้กับเครื่องบิน F-16V ตามรายงานข่าวราคาของเครื่องบินรบ J10C อยู่ประมาณ 40-50 ล้านดอลลาร์สหรัฐในขณะที่ F-16V อยู่ประมาณ 65-70 ล้านดอลลาร์สหรัฐเมื่อเทียบกับราคาเฉพาะตัวเครื่องบินรบแล้ว J10C มีราคาประมาณ 70% ของ F-16V เมื่อพิจารณาขีปนาวุธที่สามารถใช้งานได้ PL10 เป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศพิสัยใกล้คล้ายกับระบบ IRST หรือขีปนาวุธ Sidewinder ของสหรัฐอเมริกายังใช้ระบบติดตามความร้อนอินฟราเรดและมีระบบควบคุมทิศทางแรงขับนอกจากนี้ยังมีมุมมองที่กว้างมากโดยมีมุมนอกแนวลำกล้องถึง 90 องศา PL10 ใช้ระบบจุดระเบิดแบบเลเซอร์ใกล้วัตถุและมีฟังก์ชัน LOAL ซึ่งหมายถึงความสามารถในการล็อกเป้าหมายหลังจากการยิงขีปนาวุธแล้วทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายที่อยู่ด้านหลังได้ตามรายงานของ The Wall ส่วนสถาบันวิจัยด้านการป้องกันประเทศ RUSI ของสหราชอาณาจักรได้ประเมินว่าประสิทธิภาพของขีปนาวุธอากาศสู่อากาศพิสัยใกล้ PL10 ของจีนนั้นทัดเทียมกับขีปนาวุธ ASLAM และ IRIS-T ของยุโรปและมีประสิทธิภาพเหนือกว่าขีปนาวุธ AIM-9X Sidewinder ของสหรัฐอเมริกาอีกด้วยส่วนขีปนาวุธพิสัยไกล PL10 นั้นมีระยะไกล 200-230 กิโลเมตรใช้ระบบค้นหาเป้าหมาย AESA และใช้เทคโนโลยีการขับเคลื่อนแบบ Dual Pulse เมื่อเปรียบเทียบกับขีปนาวุธ Meteor จุดเด่นของ PL15 คือการไม่มีช่องรับอากาศเข้าระบบ Dual Pulse พูดง่ายๆคือระบบขับเคลื่อนที่ใช้เชื้อเพลิงแข็งแบ่งเป็น2ส่วนแยกกันคล้ายกับจรวดแบบ2ขั้นเพื่อเพิ่มพิสัยการยิงเนื่องจากเชื้อเพลิงแข็งเมื่อจุดติดไฟแล้วจะเผาไหม้ไปเรื่อยๆจนหมดจึงไม่มีวิธีที่จะควบคุมเวลาในการเผาไหม้ได้ดังนั้นเพื่อยืดระยะเวลาการเผาไหม้ของเชื้อเพลิงในปัจจุบันจึงนิยมใช้เทคนิคการจุดระเบิดแบบ Boost Sustain Boost ที่มีลักษณะเป็นรูปดาวเพื่อยืดระยะเวลาการเผาไหม้ของเชื้อเพลิงแม้จะใช้วิธีนี้ขีปนาวุธนำวิถีอากาศสู่อากาศและพื้นสู่อากาศพิสัยกลางส่วนใหญ่ในปัจจุบันเวลาเผาไหม้เพียงประมาณ10 วินาทีเท่านั้นนั่นหมายความว่าโดยทั่วไปขีปนาวุธจะใช้เชื้อเพลิงหมดหลังจากการบินได้ประมาณ 50-60% ของระยะยิงสูงสุดและจากนั้นขีปนาวุธจะบินด้วยแรงเฉื่อยหรือคล้ายกับการร่อนดังนั้นเพื่อเพิ่มระยะการยิงของขีปนาวุธจะมีการใช้ระบบ Dual Pulse และระบบ Dark Ramjet ซึ่งใช้ในขีปนาวุธ Meteor ใช้โพสต์สำคัญที่ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศไม่ใช้เชื้อเพลิงทั้งหมดในครั้งเดียวแต่เก็บเชื้อเพลิงบางส่วนไว้คือเพื่อให้สามารถไล่ตามเป้าหมายได้หากเป้าหมายพยายามหลบหนีปัจจุบันประเทศที่กำลังพัฒนาขีปนาวุธแบบ Dark Ramjet ได้แก่ยุโรปญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ข้อดีของระบบนี้ก็คือในขณะที่เชื้อเพลิงจรวดทั่วไปจะต้องมีทั้งเชื้อเพลิงและสารออกซิไดซ์แต่ระบบ Dark Ramjet ใช้การดูดอากาศเข้ามาผ่านช่องดูดอากาศทำให้สามารถบรรจุเชื้อเพลิงได้มากขึ้นนอกจากนี้เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นเชื้อเพลิงแข็งจะเปลี่ยนเป็นสถานะกึ่งของแข็งกึ่งของเหลวหรือเจลซึ่งสามารถปรับปริมาณการใช้เชื้อเพลิงเพื่อให้ได้ระยะยิงสูงสุดหรือในบางกรณีสามารถเก็บเชื้อเพลิงไว้เพื่อไล่ตามและโจมตีเป้าหมายที่พยายามหลบหลีกได้ตามที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นในกรณีของขีปนาวุธทั่วไปจะมีการเร่งความเร็วสูงสุดในช่วงแรกแล้วเคลื่อนที่ด้วยแรงเฉื่อยไปยังเป้าหมายโดยไม่ใช้เชื้อเพลิงหากเป้าหมายใช้เครื่องรวงเป้าเพื่อหลบหลีกอีกครั้งขีปนาวุธอาจตามได้1 ครั้งแต่เนื่องจากไม่มีเชื้อเพลิงเพิ่มเติมจะไม่สามารถตามเป้าหมายได้อย่างต่อเนื่องแต่ในทางตรงกันข้ามขีปนาวุธ Meteor สามารถบินด้วยแรงเฉื่อยและเผาไหม้เชื้อเพลิงเพื่อสร้างแรงขับเป็นระยะเมื่อล็อกเป้าหมายได้มันจะใช้เชื้อเพลิงที่เหลือเพื่อไล่ตามเป้าหมายและสามารถทำการบินด้วยความคล่องตัวสูงกว่า 30G ซึ่งมากกว่า3 เท่าของความสามารถในการบินสูงสุดของเครื่องบินรบที่ 9G ด้วยเหตุนี้จึงได้รับการยอมรับว่าเป็นขีปนาวุธที่ดีที่สุดในปัจจุบันตามรายงานของ RUSI ศูนย์วิจัยด้านการป้องกันของสหราชอาณาจักรขีปนาวุธพิสัยไกล PL15 มีพิสัยการยิงที่เหนือกว่าขีปนาวุธ AIM-120C/D ของสหรัฐและคาดว่าจะมีพิสัยใกล้เคียงกับขีปนาวุธ Meteor อย่างไรก็ตามเนื่องจากขีปนาวุธ Meteor ใช้เทคโนโลยีเครื่องยนต์ Dark Ramjet การประเมินระบุว่ามีอัตราความสำเร็จในการโจมตีเป้าหมายของ Meteor น่าจะสูงกว่า PL15
แต่ขีปนาวุธ PL-15 ของจีนได้รับการพัฒนาขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อใช้กับเครื่องบินขับไล่ล่องหนอย่าง J-20 ของจีนและได้รับการออกแบบให้สามารถบรรจุไว้ในช่องเก็บอาวุธภายในได้ดังนั้นเมื่อดูการติดตั้งอาวุธของ J-20 คุณจะเห็นว่ามีการติดตั้งขีปนาวุธ PL-15 จำนวน 4 ลูกภายในช่องเก็บอาวุธหลักและขีปนาวุธพิสัยใกล้ PL-10 อีก 2 ลูกที่ด้านข้างของช่องเก็บอาวุธภายในปัจจุบันนอกจากเครื่องบิน J-20 แล้วขีปนาวุธ PL-15 ยังสามารถใช้งานได้กับเครื่องบิน JF-17 Block 3 และ J-10C สำหรับรุ่นส่งออกที่มีชื่อว่า PL-15E ซึ่งทราบกันว่ามีพิสัยการยิงสั้นกว่า PL-15 เล็กน้อยปัจจุบันการประเมินของชาติตะวันตกเกี่ยวกับขีปนาวุธอากาศสู่อากาศของจีนคือจีนได้ก้าวพ้นระดับของการเรียนแบบผลิตภัณฑ์ของตะวันตกแล้วตอนนี้มีการประเมินว่าขีปนาวุธของจีนได้มีการพัฒนามากขึ้นจนมีประสิทธิภาพเทียบเท่าหรือเหนือกว่าขีปนาวุธของตะวันตกแล้วสัญญาซื้อเครื่องบินรบ J-10C ที่อียิปต์ทำกับจีนซึ่งไม่มีข้อจำกัดมากเหมือนกับสหรัฐนั้นเป็นสัญญาจริงหรือเป็นเพียงวิธีกดดันสหรัฐและสหรัฐจะปล่อยให้อียิปต์ซึ่งกำลังได้รับความช่วยเหลือทางทหารจากสหรัฐซื้อเครื่องบินรบจากจีนโดยไม่ทำอะไรหรือไม่เราต้องรอดูสถานการณ์ต่อไปเพื่อให้เห็นว่าเรื่องนี้จะดำเนินไปอย่างไรเหตุผลก็คือเมื่อต้นปีอาร์เจนตินาพยายามที่จะซื้อเครื่องบิน JF-17 Block 3 จากจีนแต่ด้วยแรงกดดันต่ออาร์เจนตินาสุดท้ายก็จบลงด้วยการที่อาร์เจนตินาตัดสินใจซื้อเครื่องบิน F-16 มือ 2 จำนวน 24 ลำจากเดนมาร์กแทนจากกรณีนี้แสดงให้เห็นว่าสหรัฐสามารถใช้อิทธิพลเพื่อเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจซื้ออาวุธของประเทศพันธมิตรได้ดังนั้นจึงน่าสนใจที่จะติดตามว่าสถานการณ์ของอียิปต์จะเป็นอย่างไรต่อไปและท่านผู้ชมคิดว่าเหตุการณ์นี้จะจบอย่างไรเขียนคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์เขียนคอมเมนต์และการสมัครสมาชิกขอบคุณมากๆนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ